ยังไงตาม Let's go โอ้จะไปพบสาวเราวยังไม่ถึงเลยโอ้มันสุดจริงโอ้ดีๆนะตะกล้องคนโอ๊ยดีนะฮะดีนะนี่เรียกว่าทางลงจริงๆอีกไกลไหมอ่ะแล้วนะลงมาข้างล่างสวยมากเราหยุดที่คำว่าว้าวสวยอ่ะ 3, 2, 1